สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาว้าไปที่สวนดาวเรืองนะคะไปกันเลยมาถึงแล้วค่ะตรงนี้นะคะก็จะไปกันเลยไปไหนกันพี่ปิยะมานี่ป๊าป๊ามานี่มาป๊าอ้าวไปนี่ทำตากล่องนี้นี่ทำตากล่องนี้แต่วิวจากวิวก็จะถึงทุ่งดาวเรืองแล้วนะคะแล้วก็ต้องวาร์ปไป1 2 3ค่ะเรามาถึงสวนดาวเรืองนะเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรก็มีแต่ดอกดาวเรืองปลูกเป็นล็อกนะคะสวยงามนี่ค่ะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูวิวสวยๆนี่คือทั้งไร่นะคะนี่คือทั้งไร่ค่ะค่ะโอเคแรกนี้ก็จะเป็นยาจี๊ด ยาแสบโอ้ยยาสูบโอ้ยพูดผิดแห่โอ้ยแห่ทีหลังไม่ไงเห็นแล้วนี่เราจะมาถ่ายรูป1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ไม่เล่นหนุ่มตายมาค่ะเราจะมาดูจุดล่อกระทิงนะคะซึ่งมันก็ล่อเราเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราเป็นกระทิงนะคะห้ามเข้าเขตพื้นที่ฉีดพ่นสารเคมีทางนี้ค่ะไปตอนนี้นะคะยังไม่ให้เห็นหน้าตากล้องแต่จะให้เห็นแต่เสียงตากล้องนะคะไปเฮ้ยเล่นน้ำบ่ไปเทียบฝากค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะก็ฝากช่องด้วยนะคะช่องทันชนกนะคะกดไลค์นะคะแล้วก็แชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งนะคะสวัสดีค่ะมา